สวัสดีครับเจ็ค DIY ทำได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมมีโปรเจกต์ DIY นะครับเอากล่องโทรศัพท์นะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาทำเป็นลำโพงบลูทูธนะฮะก่อนที่ใช้ก็จะมีนะครับตัวนี้บอร์ดบลูทูธนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดรับบลูทูธแล้วก็มีขยายในตัวนะครับ3 วัตต์บวก3 วัตต์สเตอริโอนะฮะตัวนี้ตัวต่อไปนะครับจะเป็นลำโพงฟูลเลนส์ 1.5 นิ้วนะครับ3 วัตต์4 โอห์มนะครับตัวนี้ใช้2ตัวนะฮะในการทำลำโพงบลูทูธนะครับสำหรับลำโพงฟูลเลนส์นะครับจะให้การตอบสนองทุกย่านความถี่นะครับจึงเหมาะสมในการทำลำโพงบลูทูธครับมานะครับก็จะเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับพร้อมบอร์ดชาร์จนะครับตัวนี้เป็น 3.7 โวลต์นะครับความจุ 1,100 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้เป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับต่อสายไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับและก็ปากกาเมจิกที่จะทำท่อส่งลมนะครับสำหรับการต่อสายนะครับแบบละเอียดนะครับผมจะลงไว้ในเว็บไซต์นะครับ www.jackdy.com นะครับตัวนี้จะมีหมดนะครับการต่อสายวิดีโอการต่อสายวงจรนะครับและอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมเข้าไปดูได้นะฮะ
ครับ